straightforward, right? We need to be able to find you somewhere on the web in order to let searchers know about you, because we can't use Google to find you, right? Because we are Google, and we are usually good at discovering URLs. But a main method for this is through links. through what links โอเคนะคะอย่างแรกเลยเขาบอกว่า you discover นะคะมันเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ดีๆ Google เนี่ยจะแบบพุ่งมาเพื่อจะหาเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามมีลิงก์มีอะไรนะคะเพื่อที่ Google เนี่ยเขาจะค่อยๆมาค่อยๆตามหาเราได้จนกว่าเขาจะเจอเราว่าอย่างนั้นถ้าเราเริ่มต้นนะคะ So if other web pages link to you, we will be able to find you. So and the next step is crawling. This is the phase where crawlers, you probably heard about this in the morning presentations, right? Which is called Googlebot. By the way, this is the picture of the Googlebot. He's kind of cute, I know. And so he actually goes to your website, downloads the content, and brings it back to us. And he's really, really hardworking, and he'll make sure that your content is downloaded to us. But of course, he'll try not to make too many requests because we don't want to bring down your servers. นะคะนี่เป็นหน้าตาของ Googlebot นะคะเวลาเราทำเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วนะคะเมื่อกี้ย้อนกลับไปนิดนึงเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ดีๆเราเพิ่งสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา Google จะหาเราเจอเลยเนี่ยมันจะยังทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือเราต้องเอาเว็บไซต์ของเรานะคะไปอยู่ในลิงก์ใดลิงก์หนึ่งลิงก์ที่ดีที่สุดตอนนี้แนะนำเลยนะคะ thaitrade.com นะคะเพราะว่าลิงก์เนี่ยสร้างมานานอันนี้ไม่ได้อวยกันนะคะแต่หมายความว่าถ้าเขาสร้างมานานแล้วเราเพิ่งเข้ามาในตลาดเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตลาดเลยแต่ตลาดมันตั้งมานานแล้วเพราะฉะนั้นเราควรเอาสินค้าไปในตลาดไม่ใช่อยู่ที่บ้านของเราอย่างเดียวเว็บไซต์เหมือนเราอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะเราก็เอาเว็บไซต์เราเนี่ยเอาของที่เราขายเนี่ยค่ะไปตั้งอยู่ในตลาดให้คนเนี่ยเข้ามาในตลาดแล้วเขาก็จะเจอสินค้าของเรานี่คือหนึ่งวิธีที่เขาบอกไว้นะคะวิธีการต่อมาคือเนี่ยค่ะชื่อว่าเจ้า Googlebot เนี่ยนะคะเจ้าโรบอทตัวนี้นะคะมันจะไปตามหาว่าเว็บไซต์ของเรามีอะไรบ้างเขาทำงานหนักมากนะคะเขาจะไปในเว็บไซต์ของเราที่ของที่เราขายในตลาดเนี่ยค่ะเขาจะไปดาวน์โหลดว่าเราขายอะไรบ้างหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วก็เอากลับมาให้ Google นะคะเพื่อที่จะประมวลผลต่อไป Alright. And then now that Googlebot has downloaded the content to us, we can finally index it and serve it. The indexing process is essentially us trying to understand your website. Like what is it about, which language is it in, what topic does it talk about, who is it intended for, these kind of things. โอเคค่ะสิ่งที่คุณหุ่นยนต์เมื่อกี้นะคะ Googlebot นำกลับมานะคะ Google ก็จะมา index ก็คือก็เริ่มจะวิเคราะห์แล้วค่ะว่าขายอะไรสินค้าคืออะไรมีคำว่าอะไรบ้างในเว็บไซต์ของเรานะคะเวลานำกลับมาแล้วเราก็จะได้มาประมวลผลนะคะว่ามันเหมาะสำหรับใครคนใดนะคะแล้วก็เอามาจัดอันดับว่าเวลาเขา search เนี่ยเราควรจะอยู่ในอันดับไหนด้วย Yep. And the last step is serving. This is the user-facing part of Google, right? Once we've understood and indexed your site properly, we can now serve the site for queries that's relevant to it. For example, if you have a Japanese restaurant in Chiangmai, we will be able to understand that you are that restaurant during our indexing process. And then when a user issues a query for like a Japanese restaurant in Chiangmai, we will be able to serve it to that user. โอเคค่ะหลังจากนั้นนะคะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า Googlebot ก็จะไปเก็บข้อมูลมาหลังจากเก็บข้อมูลมาแล้วเขาก็จะมาคิดแล้วว่าอ๋อเราเป็นใช้ภาษาอะไรเราใช้ภาษาไทยนะเราขายอะไรอย่างเช่นเมื่อกี้เขายกตัวอย่างเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะเขาก็บอกต่อมาว่าเราเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่ที่ไหนอยู่ที่เชียงใหม่เขาก็จะพาเราเนี่ยค่ะไปหาคนที่เขากำลังเซิร์ชอยู่ว่าร้านอาหารญี่ปุ่นเชียงใหม่เขาจะพามาแมทช์กันระหว่างเรากับคนที่กำลังมองหาเราอยู่นะคะ By the way, what's the word for Japan in ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ปุ่น Okay. Because it's a tonal language, it's very difficult for me. Yeah, it's a tonation, yeah. The tone is very Yes. Yeah, I'm sorry. Yeah, กูไปอ่านภาษาเรื่อง Okay. All right. So that's search engine, right? It's actually quite simple, right? We tried. You kind of saw it in the previous slides, but we just try to be the medium between you guys and the users, and that's essentially it. เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าขั้นตอนใน3-4ขั้นตอนนั้นน่ะมันง่ายมากเลยค่ะพวก Google เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนที่เขาย้อนกลับไปเมื่อกี้นะคะเป็น Webmaster Google อยู่ตรงกลางผู้ใช้อยู่ด้านขวามือใช่ไหม Google เนี่ยต้องการจะเป็นเพียงแค่สื่อเท่านั้นค่ะที่จะพาพี่ๆทุกคนเนี่ยไปหาลูกค้าของพี่ๆได้ด้วยนะคะ Right.
And you've probably heard about SEO, right? Who have heard about the word SEO? มีใครเคยได้ยินคำว่า SEO บ้างไหมคะมีนะคะ Okay, many of you. Okay. So, but how hard should you think about SEO, or do you have to think about SEO at all? Right? And I think a lot of people encourage you to think about SEO, and maybe this conference is part of it. But actually, my answer to the question, like, should you think about SEO, is actually yes and no. จริงๆแล้วนะคะเขาบอกว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินมานะคะแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้เลยว่า SEO คืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะบางคนที่มีความรู้อยู่แล้วเนี่ยเราก็จะไปกันต่อนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายนะคะว่า SEO เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ Because you should not think too hard about ranking for the query that you intended to rank, right? You shouldn't think about search engines first. You should think about your users first. โอเคค่ะเขาบอกว่า Do you want to translate it first, like because some people cannot understand what is the SEO? Search, what does it stand for? Search engine optimization. เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญมาอธิบายดีกว่านะ Search engine optimization โอเคค่ะเดี๋ยว let them give some information about that because I'm not keen at that. Okay. Right. So when people talk about SEO, a lot of people will say, "Hey, you're a Japanese restaurant in Chiangmai. You should be ranking for the keyword Japanese restaurant in Chiangmai. You should try to rank on top." Right? Was that? Yeah, ช่วยเขาเองช่วยเขาเอง Oh, sure. Please do. คือจริงเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์โบพยายามจะอธิบายให้ฟังก่อนว่า SEO คืออะไรแต่ว่าเขาพยายามจะบอกทุกท่านว่า SEO เนี่ยสำคัญไหมนะคะเขาถามคุณว่าสำคัญไหมคือการที่จะทำให้คุณเสิร์ชได้ดีเนี่ยสำคัญไหมเนี่ยคุณเขาบอกว่ามีคำตอบที่ว่า yes and no คือหมายว่ามันสำคัญนะแต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าคุณจะต้องคิดถึงแต่เฉพาะเรื่อง ranking เพียงอย่างเดียวbecause okay continue Okay, where were we? Oh, right. So, but that's not the first thing you should think about. What you should be thinking is that, is my site actually useful for people who are looking for a Japanese restaurant in Chiang Mai? ค่ะก็คือที่เขาบอกว่าทำไมมันถึงไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดที่คุณจะต้องคิดว่าทำยังไงคนถึงจะเสิร์ชเจอคุณสิ่งที่คุณควรจะคิดถึงมากที่สุดมากกว่าก็คือสิ่งที่คุณกำลังให้ไปเนี่ย information ที่คุณกำลังให้เนี่ยเว็บไซต์ที่คุณกำลังสร้างเนี่ยมีประโยชน์กับ user หรือว่าคนที่มาใช้บริการของคุณหรือเปล่ามากกว่านะคะคือเขาให้คิดถึงคุณประโยชน์ที่ลูกค้าคุณจะได้รับเป็นสำคัญมากกว่าตัว ranking นั่นเอง So, and then after thinking about your user, you can kind of check if your site is ranking for that query. And so if there are two things that you should think about when you're doing SEO, is the first thing to think about is your user. Is my site useful to my intended user? And then secondly, you should think about crawling and indexing. Is my site actually crawlable and indexable for Google and other search engines? ค่ะก็คือสรุปแล้วนะคะก็คือข้ออย่างแรกเนี่ยที่อยากจะให้คนที่มีเว็บไซต์เนี่ยนะคะคิดถึงก่อนนั่นก็คือว่าเว็บไซต์ของเรามีประโยชน์กับลูกค้าของเราหรือเปล่ามีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะคะพอหลังจากเราคิดอย่างนั้นได้แล้วนะคะแล้วมีประโยชน์ยังไงนะคะพอเราหลังจากเราคิดตรงนั้นได้แล้วนะคะขั้นที่2เราค่อยมาดูว่าแล้วสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยกำลังทำ information หรือว่าข้อมูลนั้นให้มันมีประโยชน์กับ user ของเราเนี่ยเราควรจะต้องทำยังไงให้มันสามารถอ่านได้ง่ายแล้วก็ตัว Google Bot เนี่ยค่ะหรือว่าตัว Search Engine ตัว Spider ทั้งหลายแหล่เนี่ยจะมาหาเราเจอได้ง่ายนั่นคือจะเป็นสเต็ปที่2ที่เราควรจะคิดต่อไป And there are very small subtleties of technicality when you're trying to make your website is crawlable and indexable, and you will hear words like title tags or meta description tags. I'm not going to talk about that, and because I will let Inchik describe more about it in the later session. But there are some things that you should be caring about. But I'm not going to talk about that now.